อัปเกรดคีย์บอร์ดของคุณให้เท่และมีสไตล์ด้วยโลกา Printstream Keycap V2 Keycap ย้อมด้วย PBT ให้สีเงางามลายพิมพ์คมชัดและทนทานต่อการใช้งานเข้าได้กับคีย์บอร์ดหลายๆสไตล์การติดตั้งถือว่าง่ายมากๆเพียงแค่ถอดคีย์แคปเดิมออกแล้วใส่คีย์แคปใหม่เข้าไปเสร็จแล้วโลกา Printstream Keycap V2 มีให้เลือกภาษาถึง 2 แบบอังกฤษและแบบอังกฤษไทยราคาเพียง 1,190 มีแล้วดีกว่ากับโปรแกดเจ็ต